สวัสดีครับอร่อยเลิศกับผู้รีดในวันนี้พามาที่ร้าน1ปูม้าทะเลเผาสาขารามคำแหง24แยก2แห่งนี้ครับที่นี่คือร้านอาหารซีฟู้ดสดๆเป็นๆที่ส่งตรงความสดใหม่จากทะเลเมืองจันทบุรีสู่ใจกลางกรุงทุกวันกล้ารับประกันความสดจริงเพราะครอบครัวคุณนุชเจ้าของร้านมีเรือประมงเองออกทะเลทุกวันมีเมนูยอดนิยมที่ใครมาเป็นต้องสั่งอย่างปูทะเลไข่นึ่งอร่อยเลิศด้วยเนื้อปูธรรมชาติที่สมบูรณ์หอมหวานมันกันเชียงปูนึ่งใช้ปูม้าเป็นนึ่งสุกแล้วแกะให้เรียบร้อยพร้อมรับประทานครับครั้งนี้ต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขด้วยเมนูใหม่กุ้งแชบ๊วยผัดพริกขี้หนูสวนและหอยนางรมสดจากสุราษฎร์ตัวใหญ่เนื้อหวานแต่ยังมีเมนูอร่อยเลิศอีกมากมายรอคอยแฟนๆรายการและกูรูอาหารคุณเรนและพี่พันธ์อยู่ที่1ปูม้าทะเลเผาครับวันนี้เลยอยู่กับเจ้าของร้านคุณนงนุชนามวงพี่นุชค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะวันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆคะเมนูแรกที่จะแนะนำเลยก็เป็นปูทะเลไข่นึ่งค่ะจะเป็นปูมาจากเมืองจันทร์ที่ขึ้นชื่อปูจากธรรมชาติเนื้อปูเนี่ยจะมีความหอมความมันรสชาติเนี่ยอร่อยจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นสูตรเด็ดของเราค่ะเมนูที่2จะเป็นกันเชียงปูนึ่งใช้ชิ้นส่วนของปูม้าสดๆเป็นๆแล้วก็นำมานึ่งคือปูตัวหนึ่งเนี่ยจะมีกันเชียงแค่2ชิ้นแกะวันต่อวันใหม่ๆเลยค่ะจะได้ความหวานของปูจริงๆเมนูที่3ค่ะปลากระพงทอดราดน้ำปลานะคะทางร้านก็จะใช้ปลาเป็นๆจะทำตัวต่อตัวแล้วก็ลงทอดพร้อมเสิร์ฟกรอบนอกนุ่มในนะคะแล้วก็จะใช้น้ำปลาราดที่เป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะค่ะกุ้งแชบ๊วยนะคะผัดพริกขี้หนูกุ้งแชบ๊วยไซส์ใหญ่ผัดกับเครื่องพริกขี้หนูสวนเลยค่ะรสชาติจะจัดจ้านนะคะเมนูนี้ทุกคนมาแล้วต้องสั่งค่ะนั่นคือหอยนางรมสุราษฎร์เป็นที่ขึ้นชื่อของเมืองไทยอยู่แล้วนะคะว่าหอยนางรมจะตัวใหญ่แล้วก็อวบอ้วนจะเสิร์ฟสดๆเลยค่ะพร้อมกับเครื่องเคียงทางร้านยังมีบริการ Delivery นะคะสั่งได้ทางหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์หรือจะเป็นทาง Line Man Grab Now ค่ะยังมีรับจัดเลี้ยงบริการที่ร้านด้วยวันคริสต์มาสนะคะแล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ปีใหม่ขอเชิญทุกท่านนะคะที่อยากทานอาหารทะเลที่สดๆแล้วก็ไม่แพงขอเชิญได้ที่ร้าน1ปูม้าทะเลเผาค่ะวันนี้ลีต้องกลับมาการันตีความอร่อยเลิศอีกครั้งหนึ่งกับปูทะเลไข่นึ่งกันเชียงปูนึ่งให้1ปูม้าทะเลเผาสาขารามคำแหง24แยก2เป็นอร่อยเลิศเช่นกันค่ะชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับเชิญมาได้ที่ร้าน1ปูม้าทะเลเผาสาขารามคำแหง24แยก2ตั้งอยู่ที่ถนนรามคำแหงซอยรามคำแหง24แยก2ร้านอยู่ซ้ายมือก่อนลงอุโมงค์รามคำแหงมุ่งหน้าพัฒนาการติดถนนใหญ่ครับอาหารรสชาติอร่อยสดสะอาดได้มาตรฐานของคุณรีดและพิพันธ์แบบนี้ก็ได้รับการการันตีจากคุณรีดไปเลยครับเคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูกุ้งแชบ๊วยผัดพริกขี้หนูสวนกับร้าน1ปูม้าทะเลเผาสาขารามคำแหง24แยก2ค่ะตั้งกระทะผัดพริกขี้หนูสวนกระเทียมกรีบพริกเหลืองตามด้วยพริก3สีน้ำสต๊อกผักเป็นน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายพริกไทยอ่อนเม็ดแล้วก็ตามด้วยกุ้งแชบ๊วยคลุกเคล้าอย่างรุนแรงเพียงแค่นี้กุ้งแชบ๊วยผัดพริกขี้หนูสวนอร่อยเลิศค่ะ Merry Christmas ค่ะสวัสดีค่ะอร่อยเลิศกับคุริคาลี่เมชือ